เลยอ่ะน้ำใสมากทุกคนสวัสดีครับผมไม้ตะลุยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ไหนไปรับชมกันเลยครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเอราวัณแล้วครับมีอยู่7 ชั้นยังไงนะเอราวัณใสเกินไปมาทั้งโคตรสายเลยว้าวใสมากจริงๆเอราวัณนี่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปถึงชั้นไหนเลยเนี่ยแค่ชั้นนี้ก็โอ้โหสีฟ้าเลยไม่ได้แค่ว่าใสอะน้ำอะไม่ใช่แค่ว่าใสนะครับคือมันสีฟ้าฟ้ายังเห็นเลยอะขอล้างหน้าหน่อยได้ไหมหน้าดำไปหมดแล้วตากแดดทั้งวันจะขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยแพ้น้ำใสโคตรคนที่แบบเจอน้ำใสได้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น 3ถ่ายไม่ได้มันตื่นเต้นผมเป็นคนที่ชอบน้ำอะไรใสๆยิ่งเห็นน้ำใสๆเนี้ยมันตื่นเต้นมากเลยนี่ชั้น 3นี่ครับจะตัดจะไม่ให้เรียกว่าสวยโคตรจะเรียกว่าอะไรไม่ลื่นนะตรงที่ผมเดินมาเนี่ย
ตรงที่ผมเดินเนี่ยคือมันไม่ลื่นเลยเอาเท้าถูไม่ลื่นไม่มีรอยลื่นเลยอยากลงไปมากเลยตอนนี้เดี๋ยวลองไปเล่นชั้นที่แบบชั้นไหนที่ผมดูก่อนว่าชั้นไหนมันสวยเราจะเล่นโอ้สุดๆสวยทุกชั้นอ่ะดูละน้ำใสมากทุกคนไม่ได้ใสอย่างเดียวนะวิวสวยไปชั้น4ต่อเลยครับผมมาถึงชั้น4แล้วครับนางแบบผมสวยเก่งจริงๆจะเอาลงอ่ะนะไปตะลุยชั้น5กันมีปลาทุกชั้นเลยนะขอทำเวลานิดนึงเดี๋ยวไม่ได้เล่นน้ำโอ้จะไม่รู้ว่าชั้นอะไรแต่น้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็นชั้นไปยังโอ้น่าจะมาถึงแล้วครับไม่ไหวแล้วร้อนขอสักหน่อยดิชั้นไหนก็สวยครับอันนี้ยังชั้น4หรือชั้น5อยู่อันนี้ยังชั้น5อยู่นะชั้น6ครับอาจจะยังไม่ใช่นะขึ้นไปอีกหน่อยดิมาถึงแล้วครับชั้น6ชั้น7ดูบรรยากาศชั้น6เลยนะชั้น7ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆชั้นสูงๆน้ำก็จะเริ่มน้อยลง
แต่ก็สวยว้าวชั้น 6ครับผมไม่ได้ขึ้นไม่ได้แล้วตรงนั้นน่าจะเป็นแอ่งให้เล่นอย่างนี้บอกเลยว่ามีปลาที่ชั้นเพื่อให้ทุกคนได้เห็นผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินมาเล่นกันเพราะว่ามันเป็นระหว่างชั้น 6 กับชั้น 7แต่บอกเลยโคตรใสมองอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่ลึกแต่ที่จริงมันลึกนะเกือบเอวได้อะไรเงี้ยลงไปดูแบบนี้ดูเอวอะเอวอะดูดิไปข้างบนอีกหน่อยไม่มีอะไรแล้วไปชั้น 7กันอยากลงตรงนี้มากเลยไปครับทีนี้ก็ลุยเห็นไหมจะลุยนี่ครับตรงนั้นที่ชั้น 6นี่ไงชั้น 6ตอนนี้ผมไม่อยู่บนชั้น 6มีปูด้วยตรงนี้เป็นชั้น 6ครับจากหน้าผาผมกำลังจะเดินขึ้นไปชั้น 7นะโอ้เขาทำทางขึ้นให้อย่างเงี้ยคือแบบดีเลยเนี่ยบางชั้น 7คือบนสวรรค์ชั้น 7ยังไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่ต้องขึ้นไปอีกอะเนี่ยน่าแวะมากเลยตรงนี้ไปหน่อยกันว้าวนี่ยังไม่ถึงชั้น 7นะทุกคนแต่ตรงนี้บอกเลยน่าเล่นมากลึกไม่ได้ละไม่ได้อยู่ไม่ได้ละต้องไฟละตัดไม้เน้นๆเลยนะเฮ้ยวันนี้ลื่นเลยก็จะเห็นไม่ใช่เห็นถ้าเป็นแบบนี้ลื่นนะพยายามอย่าเหยียบคือเหมือนไม่ใช่หินนะไม่งั้นก็หินแบบที่ใครพูดติดนานเกินน้ำไม่ไหลถ้าน้ำไม่ไหลอ่ะมันตรงน้ำไหลอ่ะมันจะไม่ลื่นแต่ที่ไม่มีน้ำไหลอ่ะลื่นโอ้โหไม่ได้แล้วขอไฟหน่อยแล้วกันน้ำตกเอราวัณนี่บอกเลยว่าสวยมากสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเที่ยวน้ำตกมาละน้ำมันใสแล้วมีหลายชั้นมากไม่ใช่แค่7 ชั้นนะอันนี้ระหว่างชั้น 7ที่ผมลงไปนี่แค่ระหว่างชั้น 7ชั้น 6อันนี้มีระหว่างตรงนี้อีกที่คนไม่ค่อยมาเล่นกันดูดิตรงนี้คือลึกมากเห็นได้ใสเนี้ยมองตรงนี้แค่โคตรลึกเลยเลเวล 7ไปครับขึ้นชั้น 7มีเวลาเล่นน้ำอีกประมาณ20 นาทีเพราะว่าเขาปิด4 โมงครึ่งดูชั้น 7เสร็จไปเล่นชั้น 3มันคือผู้พิชิตโอ้โหนี่ครับชั้น 7คุณคือผู้พิชิตว้าวตรงนั้นน่าจะใสผมมาแล้วผมก็ต้องได้เล่นชั้น 7ยิ่งบริสุทธิ์เลยโคตรลื่นเลยอ่ะชั้น 7ครับผมผู้พิชิต